โอเคนะครับตอนนี้ผมไกด์กรกับน้องพลอยสรลินเราก็มาถึงทะเลสาบมิสซูริน่าสวยมาก น้องพลอยรู้อ่ะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่มาเนี่ยยังไม่มีหิมะแบบนี้นะจริงเหรอใช่โอ้แสดงว่ามันอากาศมันเปลี่ยนได้เร็วมากเลยนะตอนนี้รู้เปล่าว่าทุกคนนะครับตอนนี้ผมกับน้องพลอยเนี่ยอยู่ในระดับความสูงเกือบ 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะตอนแรกเราก็มองว่ามันไม่น่าจะหนาวเนาะอยู่บนรถนะลงมานี่แบบว่าเฮ้ยหนาวมันหนาวสุดๆหนาวสุดเลยแต่สวยมากเลยนะครับผมนี่ก็เป็นจุดแรกของวันนี้นะครับที่ไกด์กรกับน้องพลอยสวนน้องลินมาที่ทะเลสาบมิสซูริน่าแล้วก็จากนี้ไปพี่หนุ่มไกด์ของเราเขาบอกว่าจะไปทะเลสาบเบรสหรือว่าไบรอาสิกนั่นก็อีกไฮไลท์หนึ่งเขาบอกว่าสวยกว่านี้อีกนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปชมกันแต่ตอนนี้เนี่ยชมบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับผมไปถ่ายรูปก่อนโอเค